พี่แพนเตอร์ตอนอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เฮ้ยนั่นหมูกระทะเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยไปไหนมาดินี่แน่นี่โอ้ยน้ำลายเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมาดิค่ะเฮ้ยนี่ไปเป็นตัวเตี้ยอะไรวะเอ้ยเราไม่สบายมาดิไปเลยค่ะว้าวเดี๋ยวนะมาทำไมสังขารไอ้กากเลยอุ้ยเอามาทำนิ้วเป็นเทนินเฮ้ยไม่ใช่คุณเลิกเอ้ยทำไมมันเดียวกันหมดเลยรักอีกแล้วอ่ะกัดไอ้นี่มันคนช่วยยิ่งกว่าโกซังเลยหนึ่งคุณจะได้ไอ้เว่ทำฉันจะเป็นหมาหนูถูกแล้วหันไปทางนู้นอย่ามองเว่เอามือเย่เอาหมวกมาตัวประกอบหยุดเป่าดินี่รถครับก็ดีเป็นยืนพวกเราเอ้าให้มาแค่เนี่ย what the fuck โอ้นี่แล้วนี่คือเงินเองมันชั่วจริงเนี่ยไอหมาที่เลื่อนตัวอีกแล้วแล้วอีกแล้วเราต้องใช้ลูกอมรอมันเพราะตอนนั้นเราเห็นลูกอมจุบไปจุบดิอุ้ยเดี๋ยวนะเย่วันดีอุ้ยตั้งโต๊ะเลยเหรอนี่ว้ายน้ำลายอุ้ยยังไม่ตายครับน่ารังเกียจนี่แน่นี่กระสุนหมดกระสุนหมดมาเงินไหลเนี่ยตีไปเงินอะเอาไปว่าก็น่าจะดีนะทำไมให้ผมแบบนั้นนะเฮ้ยเองอย่าเป็นไม่เยอะเรามีแผนด้วยว้าลูกอมไปยืนได้กลางวันตายเลยเดินมาเลยอุ้ยเย้จะบอกไว้เจ้าม้าให้มันไปต่อเย้ทุกคน
ดีเป็นวัดเฮ้ยเอ็งอย่าไปไปจุดไปจุดก็ปังจุดเรียบเอ้ยพี่บอลเรียกออกว้าวมาแล้วก็อุ้ยอุ้ยบวกติวเลยออกอะไรกันเนี่ยรออยู่เนี่ยเว้ยเรืออะไรรถติดทะเลโอ้ยทางมันจะเลี้ยงขั้นไปเลยตัวทีเตะเลยนี่นะโอ้ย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 ไอ้พวกตัวประกอบเอาหมวกมาได้แน่อ๋อสำหรับต้นฉบับของทีมแดนก็แบบไอ้เจ้าคนนี้เลยเหลือตัวละใครนะครับสำหรับคนนี้บายครับกล้วยทอดนี่เลยครับตามคลิปต้นฉบับนะครับนี่เลยครับนี่บายครับเย้